สวัสดีค่ะ Hello ladies and gentlemen สวัสดีค่ะ Welcome back to another live สวัสดีค่ะ everyone watching from Facebook YouTube TikTok we are now live this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at farangangmor. For every episode of English Chit-Chat, you and me, we are going to temporarily อย่างชั่วคราวโดยชั่วคราวนะคะ forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit-Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. สวัสดีค่ะ for the how many times I don't know สวัสดีมาประมาณ80กว่ารอบแล้วนะ All right. Hello. Welcome. Now, if you're watching this right now ใครที่กำลังเข้ามาดูแล้วนะคะได้ยินภาพชัดเสียงชัด please do a sound check for me ใครเข้ามาดูแล้วภาพชัดเสียงชัด if you can hear me well if you can see me well please comment okay for me so that I know we are live well and clear and good and yeah สวัสดีค่ะHi. We are live on 3 platforms right now. We're live on Facebook, YouTube, and TikTok. สวัสดีค่ะ All right. Okay. Hello. I don't really know how to do this. I'm just gonna do this. Okay. So far so good. Everything's clear. Okay. พี่อาร์ตสวัสดีค่ะมาทันไหมทันเลยค่ะ just right on time เสียงชัดค่ะโอเค ladies and gentlemen let me first ask you how are you today how are you today how are you today so far so good everything's good how do you spend your Sunday how do you spend the first day of the week today okay love you คุณคณะ love you too thank you ว้ามาถึงแล้วก็โดนบอกรักแล้วโอ้มีความสุขแล้ว okay how are you doing today good not so bad or amazing or like struggling tell me how are you todayมาฝึก conversation กันสักนิดนึงก่อนนะคะ How are you today นอกจาก I'm fine thank you and you sit down แล้วตอบยังไงได้บ้างมาsorry good great amazing ecstatic hopeful skeptical or stressed anxious tell me how are you todayพี่นายพลบอกว่า it's been a long day it's been a long day for me too I really love to listen to your accent it's so clear and easy to practice thank you so much this made my day you made my day I'm still alive okay barely alive okay busy day I see all right so let's talk a little bit today I hope that this is a kind of live where you can just come and chill and practice English so I think there's a sense of hope lately for me and for many people out there for a better future so I thought of one thing so these days I've been reading something that would really boost positive energy ช่วงนี้รู้สึกว่ามีความยากของงานมีอุปสรรคมีข้อจำกัดอะไรเข้ามาก็พยายามที่จะอ่านอะไรที่แบบเติมพลังบวกให้กับชีวิตสักนิดนึง to add some positivity and something that I've been reading today
and there's one quote that I really want to talk about today. Have you heard of this quote before? เคยได้ยินคำคมนี้กันไหมคะ Have you heard of this quote before? ใครเคยได้ยินคำคมนี้ไหมคะ If yes, can you please comment yes? If no, please comment no. Yes, I've heard it before. No, I've never heard it before. คุณ Rose นะคะจาก TikTok บอกว่า not bad. Have you heard it before? Yes or no? Yes or no? Luck is when preparation meets opportunity. And I think this is from a Roman philosopher, yeah, called Seneca. And this is called luck is, and this is said, luck is when preparation meets opportunity. เขาบอกว่าความโชคดีเนี่ยมันไม่ได้แบบอุ๊ยโชคดีแต่ว่ามันเกิดจากการ preparation คืออะไรคะการเตรียมตัวนะคะ meets opportunity คือโอกาสoh this is something that I always keep in mind. Have you heard of this before? Yes or no? เคยได้ยินมาก่อนไหมคะ I think if you listen to podcasts a lot, if you listen to a lot of like self-development, all these things, skills development, if you're into like self-development, I think you probably have heard it before. คุณจายาบอกว่า yes คุณกฤษ said no. อ๋อเคยได้ยินในภาษาไทย You have heard one in Thai. Interesting. คุณอายา said no. Beautiful orange t-shirt. Yeah. Why not? Yes ได้ยินจากคำนี้ดีโอเคแสดงว่า speak like a smart person. Okay. So yes, it's one of my favorite quotes too. So if you think about it, we just talked, I think I talked about this with P. Om Cocktail when we were giving a talk about like preparing for studying abroad. And what's something that we discuss is that you don't just get lucky in life. We don't know when exactly opportunities that you are looking for is going to come. No. ส่วนที่เราควบคุมไม่ได้คืออันนี้ opportunity. Yeah. New job, higher position, business opportunity, new project, new government, event, going abroad. We don't know how things going to come to you, right? Which opportunity is going to come your way. เราไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสแบบไหนเข้ามาบ้างตอนไหนวันไหน right? We never know. That's out of our control. Opportunity is something that it comes to you, right? But what we can control is the second part, the preparation. This is in our control, yeah? So when the right opportunity comes, we are ready to take it, and that's equal luck, yeah? So you don't just simply get lucky because like, oh, I was born lucky. Not always, but you also prepare yourself somehow. So there are things that are completely out of your control and not completely out of your control, but it's not something that you can always predict. Yeah. But another thing that you can have full control is your preparation. So that's why, if the opportunity, let's say if the opportunity comes, สมมติว่ามีโอกาสอะไรอันนึงมาสัปดาห์หน้ามีโอกาสแบบจะได้ไปต่างประเทศจะได้คุยงานกับคนนี้จะได้ไป present เรื่องนี้ but unfortunately we're not ready to take it. We don't have enough skills. We don't have enough knowledge, qualification. It would be a shame. It's a shame คืออะไรคะมันน่าเสียดาย It would be a pity มันน่าเสียดายเนาะ So that's why today I would love to share with you an interesting article, an interesting reading from John Emmanuel from medium.com เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านข้างและด้านล่างนะคะสำหรับใครที่อยากจะอ่าน article ที่เดี๋ยวเราเอามาแชร์กันวันนี้เนาะ So I read itเนาะวันนี้ไปอ่านบทความอันนึงมาช่วงนี้จะอยากได้บทความแบบว่าให้กำลังใจ เพิ่มพลังบวก and I felt like I need to read this like I felt like I felt lucky I felt lucky I get to read this and I think it adds some positive energy for me so I to be preparing myself up for a better future the change in the future, opportunities in the future. So I figure I should share this article with you all นะคะวันนี้ก็เลยเอา article นี้มาแชร์ให้ทุกคนนะชื่อว่า 9 effective steps to be prepared for future
opportunities นี่คือชื่อบทความเลยนะคะ and this is on media.com medium.com sorry medium.com there's both like a browser website or an app that you can download as well ถ้าใครที่อยากจะไปอ่านเต็มๆก็สามารถไปอ่านได้แต่อยู่ฟังกันก่อน อยู่ฟังเราม้อมอยกันก่อนนะคะso let's take this as like almost like an audiobook audio blog so I'm gonna read this article for you and let's think about it together let's digest it together เดี๋ยววันนี้นะเอามาย่อยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า9ขั้นตอนที่ได้ผลนะคะสำหรับการเตรียมตัวให้ให้พร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาในอนาคตมีอะไรบ้างนะคะ let's see okay now 9 effective steps to be prepared for future opportunities เดี๋ยวเราอ่านไปด้วยกันเลยนะคะ okay so step number 1นะข้ามมาตรงนี้เลยเราจะได้เข้าเรื่องกันได้เลยนะคะ step number 1 is to be courageous be courageous แปลว่าอะไรคะคำนี้คืออะไร be courageous courage ไม่ courage เนาะ courage คือความกล้า ความกล้านะคะ be courageous ก็คือมีความกล้าหาญนั่นเองค่ะเกี่ยวอะไรกับ opportunity เนาะ believing in yourself is the surest way sure คือแน่นอน surest คือแน่นอนที่สุดนะคะ surest way to take advantage of every opportunity that comes your way what's more being extra courageous will help you respond appropriately to any risk and help you get what you want out of life something that I highlighted here จริงๆถามว่าไฮไลท์ไว้เพราะว่าอยากให้ตัวเองอ่านบ่อยๆนะ this is like something for me yeah I'm like a scaredy cat ไม่รู้ใครเป็นแบบคณะบ้างหรือเปล่าแต่ว่านาเป็นแบบคนขี้กลัวมากๆนะคะ so I often like hate myself for being fearful yeah but what it says here is that you don't need to hate yourself because you think you're not courageous when you're fearful เราไม่ต้องเกลียดตัวเองหรือแบบโทษตัวเองว่าแบบทำไมเราไม่มีความกล้าเลยทำไมเราขี้กลัว because actually fearful feelings are actually healthy คือการคิดบ้างอะแบบว่ามีความแบบเฮ้ยยั้งนิดนึงหรือมีความแบบกลัวสักนิดนึงหรือกังวลสักนิดนึงเนี่ยบางทีมันก็ดีนะคะมันก็ดีในหลายๆครั้งเพราะว่า it slows you down to evaluate risk properly so you don't regret your decisions จริงๆการมีความแบบคิดผ่านขึ้นมาไม่ใช่แบบโอ้โหไปเลย 100% ตลอดเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบ slow down ได้คือแบบเราตัดสินใจถูกต้องไหมอันนี้มันเหมาะกับเราจริงๆไหมมันทำให้เราแบบไม่พุ่งเข้าไปจนแบบไม่ได้ slow down ดูว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ Want to supercharge your courage Don't be afraid of taking chances, pursuing your dreams, conquering your fears, and getting what you want out of life. You can't achieve a dream that you aren't courageous enough to chase. นะคะก็บอกว่าให้เราสามารถที่จะรับโอกาสอะไรบางอย่างแล้วก็มีความกล้าที่จะได้ทดลองอะไรบางอย่างนะคะ Number 2 is understand what you really want and this is something I've stuck for quite a long time ไม่ใช่แค่พร้อมรับอย่างเดียวแต่เลือกที่จะรับโอกาสด้วยนะคะจากการเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไร what you really want สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ I've seen and heard of many inspiring entrepreneurs and entrepreneurs ก็อาจจะอยู่ในองค์กรเนาะอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรทำงานประจำ something like that but you have the entrepreneurship yeah meaning that you could like you want to innovate you like creative solutions and something like that but first let me have a fan moment คุณภูมิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ thank you so much for visiting our live คุณตินนาบอกว่าเรียนกับพี่คณะได้ทั้งทัศนคติที่ดีแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่เลิศมากค่ะ That's my big heart okay Moving on, you're desperately in need of an opportunity or opportunities to become authorities in their chosen field, but end up grabbing wrong opportunities or opportunities that are not so good.
and most of the time it's because they don't know what they want or what is good for them บางครั้งเนี่ยเราอาจจะสุดท้ายแล้วเรามารู้ทีหลังว่ามันเป็น opportunity ที่อาจจะไม่ใช่สำหรับเราไม่ใช่แบบมันไม่ดีเสมอไปแต่มันเป็น opportunity ที่เราไม่ได้คุยกับตัวเองมากพอว่าเนี่ยคือโอกาสที่เราอยากได้นะคะหรือเป็นโอกาสที่เหมาะสำหรับเรา To avoid making wrong decisions you need to have a clear understanding of what you want. If you don't have your definition of what the right opportunity is, you might end up getting yourself drowned in a stagnant pool of wrong opportunities. Chasing after every opportunity that comes your way is fine, but devoting yourself to make the best out of a wrong opportunity is just as bad as not getting any opportunity at all. ครูปุ้ม โทษทีครูปุ้มสั่งว่า love your English as always love yours you're such a great role model thank you so much okay so something that I think is quite interesting is that this sentence over here I highlighted here ตรงนี้นะไฮไลท์ไว้นะครับว่าเป็นอันนึงที่เป็นคติที่นะพยายามจะถือเหมือนกันเนาะว่าถ้าเกิดสมมติว่าการที่เรารับโอกาสทุกโอกาสที่เข้ามามันก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะแต่การที่เราใช้เวลาใช้พลังงานของเราเนี่ยไปกับ opportunity ที่เราไม่ได้ต้องการมันจริงๆหรือมันอาจจะไม่ได้สำคัญกับเราสักขนาดนั้นเนี่ยมันทำให้เหมือนสุดท้ายแล้วเหมือนกับเราแทบไม่ได้รับโอกาสเลยผลแล้วอาจจะพอๆกันเลยนะคะ Ask yourself what your purpose in life is, what your values are, what the right opportunity looks like. Yeah. So and it looks like for you because one person for the goal or the purpose of one person and another person will be completely different. So you don't have to decide based on what other people are choosing, but what on you want to choose. Yeah. So just understand the direction you want your life to face and avoid getting your time and efforts wasted chasing after wrong opportunities. Keep in mind อันนี้บอกตัวเองจริงๆอันนี้เป็น article สำหรับนะ Number 3 is to make yourself available. Interesting. Sometimes we talk about chasing opportunities, but sometimes when the opportunity comes, you want to make sure that you are available for it. Yeah. The fastest way to take advantage of opportunity is by being available and ready for them. ก็คือเราต้องพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นด้วยนะคะ When you're not constrained by anything, you will recognize opportunities fast. And to do that, you need to learn to view life differently and accept that there are things you could not change about life. When promising opportunities come knocking, you need to be able to act fast. Lack of time or energy shouldn't be a hindrance. คือสมมติว่า opportunities นั้นมาแล้วเราอยากที่จะให้มั่นใจว่าเรามีเวลาและ energy มากพอมีพลังงานมากพอที่จะรับและทำให้ opportunity นั้นมันสำเร็จขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะคะOtherwise, if we spend too much time chasing the wrong opportunities or something that is not for you, you might drain your energy for the right opportunities. Yeah. Okay. Number 4 is to stay updated on developments in your profession. This one is also interesting. อันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ Having your finger on the rhythm of what's happening in your field is the cornerstone of preparing for opportunities. What's really important. Yeah. Another thing that is really important is to stay updated on what's going on in your field. ในสาขาอาชีพในวงการของเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอยู่บ้างเราอยากที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะคะ Keeping eye on trends in your field is important because it helps you build credibility and value and also shows you where your field is heading in the future อันนี้น่าสนใจค่ะการ keep an eye คือจับตาดูการจับตาดูเทรนด์ต่างๆในโดยเฉพาะในคือเราอาจจะไม่ต้องดูทุกอย่างบนโลกใบนี้แต่ว่าในสาขาอาชีพที่เราหรือสิ่งที่เราสนใจเนี่ย it helps you build credibility is actually like how trustworthy are you how professional are you in what you do นะคะมันคือความน่าเชื่อถือของเรา and your value แล้วก็คุณค่าในการทำงานของเราด้วยนะคะเพื่อที่ว่าถ้าเราเข้าใจเรามีความรู้และอัปเดตเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ Most successful people spend a lot of time consuming the latest new and developments in their field.
if you make out time from your busy schedule to feed yourself with the latest happenings in your field, it will be pretty difficult to miss out on good opportunities คือถ้าเรามองหาเรื่อยๆว่าเฮ้ยมันกำลังเกิดอะไรขึ้นบนในสาขาอาชีพในวงการของเราเนี่ยมันก็จะทำให้มันง่ายขึ้นที่เราจะแบบว่าเห็นโอกาสใหม่ๆว่าช่องทางอะไรใหม่ๆที่เราจะสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้นะคะ Number 5 is to expand your knowledge and this is super important so you're badly in need of an opportunity to change your life advance your career and make a tremendous difference in your professional future do you think it will be that easy if you don't have concrete knowledge in your chosen field โอ้ทำไมแบบนายเหมือนแบบพูดกระแทกใจเรามากเลยถูกต้องโอ้เราก็โหอยากที่จะได้รับโอกาสมากๆเลยเราอยากที่จะเป็น professional เราอยากที่จะ get to the top of our career แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มีความรู้มากพอในจุดนั้นเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะคะ The truth is you can't explore and dominate an industry you know nothing about and have almost zero experience in คือแน่นอนทุกอย่าง opportunity มันมาจากการที่เรามีความรู้มากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นในเรื่องนั้นๆใช่ไหมคะ Therefore you should do everything within your reach to expand your knowledge acquire the required skills and educate yourself in the field นะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ of course if there are ways that you can expand your knowledge more and more เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ you can head to Udemy ใครรู้จักอันนี้ Udemy ก็เป็นแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ Coursera is also like where there are online courses on different topics about anything in any given field or Skillane or farangangmor.com นี่ where you can actually find knowledge or information or skills development program for your career development นะคะ so you can find like online courses or something like attending workshops, seminars, in fact seize any opportunity to enrich yourself with lots of information and knowledge on your chosen field. For example, I'm working in education, something that I will always have to try to do no matter sometimes I get bored too. I want to go for all entertainment บางทีก็เปิด YouTube มาฉันก็อยากดูอะไรไร้สาระแบบบ้าง but most of the time what I will have to do is also to explore on new videos like or research or research or articles about something that it's related to educational psychology, science of learning, or language learning theory, something like that คืออย่างของน้าเนี่ยก็จะมีบางครั้งที่แบบโอ้โหเราก็เอียนกับแบบว่าสิ่งที่เราแบบทุกวันนี้ก็ทำเกี่ยวกับ language learning ทำเกี่ยวกับการจิตวิทยาการศึกษาต่างๆนานาแต่ว่าพอสักพักนึงเราอาจจะพักผ่อนได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีแบบพวกช่องต่างๆหรือมีคอร์สต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราเหมือนกับได้เรียนรู้แล้วก็เอามาเติมความรู้ให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นคอร์สจริงจังก็ได้เป็นวิดีโอบน YouTube ก็ได้หรือเป็นบทความสั้นๆก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอะไรเข้าไปในหัวมากยิ่งขึ้นที่เกี่ยวกับงานของเรานะคะโอเค so this is from Ryan Clements said Is that right, Clement? The more we educate, the better prepared we will be to immediately contribute when we have the chance. อันนี้ก็เป็นคำคมนะ The more we educate แล้วยิ่งเราเรียนรู้มากแค่ไหนนะคะ The better prepared we will be to immediately contribute when we have the chance. คือเราก็จะมีความพร้อมมากขึ้นที่จะเหมือนกับเสนอตัวเองหรือว่าแบบเหมือนทำตัวให้เราแบบเหมือนเราเป็นประโยชน์ต่อองค์กรต่อทีมต่องานนั้นๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโอกาสแต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้เรียนรู้ไว้ก่อนเนี่ยบางทีพอถึงเวลาที่โอ้โหเราจะได้พรีเซนต์ตัวเองและในงานเนี้ยถ้าสมมุติเราได้พูดถึงเรื่องนี้ที่เราไปเรียนรู้มาวันก่อนจากการฟังนี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้เตรียมตัวไว้เราก็จะไม่สามารถ contribute ได้เราก็ไม่สามารถที่จะเสนอความคิดประเด็นแง่คิดข้อมูลต่างๆได้นะคะ As Ryan said we will only be able to seize the future opportunities if we equip ourselves with the adequate knowledge required to explore and dominate our desired field นะคะเขาบอกว่าเราจะสามารถที่จะ
คว้าโอกาส seize future opportunities เราจะสามารถคว้าโอกาสมาได้ถ้าเรา equip ourselves คือการเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยความรู้ที่เหมาะสมนะคะที่จำเป็นในการที่เราจะสามารถที่จะไปต่อยอดในวงการในการทำงานของเราได้นะคะ Number 6 and I really like this is to build your portfolio to build your portfolio having a portfolio oh thank you so much คุณเจต thank you for the paper crane I don't even know what that is but thank you TikTok viewers okay having a portfolio at hand will make you more prepared for opportunities more than anything else here's what having a portfolio helps you to keep track of your capabilities skills and where you need to improve have you heard of this I think it's a tip that someone talk about on TikTok จริงๆมันมีทิปอันนึงที่น่าไม่แน่ใจว่าน่าเห็นจาก TikTok หรือเปล่าแต่น่าสนใจมากๆเลยค่ะหรือจาก YouTube ก็ไม่รู้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเซฟหรือเก็บหรือ archive อีเมลบางอย่างเวลาที่มีคนให้ฟีดแบ็กสมมติเราทำงานอะไรเสร็จไปเนี่ย if you did some work and you got some email feedback or text feedback you want to keep that in your sort of like a second portfolioอะไรก็ได้ที่มันกลายเป็นที่เก็บโปรไฟล์ของเราว่าเราทำอะไรมาบ้างแม้จะเล็กน้อยแค่ไหนแบบเข้าไปประชุมพรีเซนต์อันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราสามารถที่จะมีแหล่งที่เก็บ a record of your experience of the positive feedback you have been given that you have been given or some of the participation anything anything คือถ้าเรามีที่เราเป็นเหมือนสั่งสมไว้ว่าแบบมีคนเคยชื่นชมเราแบบนี้หรือเราเคยได้รับฟีดแบ็กแบบนี้อาจจะดีหรือกลางๆก็ได้นะคะหรือเราเคยทำงานแบบนี้ได้เนี่ยพอตอนที่เราจะต้อง when you have to present yourself for some opportunities and to show your qualifications of some opportunity and sometimes it's not only your job title it's the experience you've been through day to day joining this conference speaking in this group or like helping this team project all the little things could stitch up to actually make you qualified personnel for some opportunities so you want to keep that and that's why a portfolio it's important so when you know your strengths and where you need to improve in you will work towards improving yourself which will make you ready for future opportunities so how do you go about creating a portfolio that will wow เขาใช้คำนี้เลยนะ that will wow future clients or employers แล้วเราจะสร้างพอร์ตโฟลิโอของตัวเองยังไงWell you don't need to create something fancy คือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรอลังการงานสร้างก็ได้ค่ะ You just need an extension of your business identityมันคือตัวแบบถ้าสมมติปกติเรามี CV เรามี resume แล้วเราอาจจะมีอีกสักอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น for example a blog อาจจะเป็นบล็อกของเราก็ได้ some people wrote a blog on Medium as well some people wrote something on like other platforms or your Facebook where you share your thoughts and opinions or contribution to the betterment of your field won't be a bad idea นะคะเราอาจจะเขียนเก็บประสบการณ์อะไรของเราหรือแชร์ประสบการณ์บนโซเชียลมีเดียก็ได้ว่าแบบเฮ้ยเราเคยทำแบบนี้แล้วเราได้เรียนรู้อย่างนี้แล้วมันมีส่วนช่วยให้ทีมที่เราอยู่งานที่เราทำหรือวงการสาขาอาชีพของเรามันดีขึ้นยังไงได้บ้างนะคะ you want to keep that probably volunteering to work for organizations conducting researches or organizing workshops will be great options นะคะหรือว่าบางทีเราอาจจะทำงานอาสาอะไรบางอย่างเนาะหรือทำงานวิจัยอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าการจัด workshop จัดround table discussions whatever that is that could build up your portfolio it's helpful so the bottom line creating a portfolio will expose you to massive opportunities to enhance your creativity and make you ever ready to seize future opportunities จริงๆมันทำให้เราแบบเปิดตัวเองexposed นะคะ expose yourself คือการเปิดตัวเองกับโอกาสที่มันจะเข้ามาได้มากยิ่งขึ้นด้วยยิ่งเราเอาตัวเองไปทำอะไรแล้วเก็บ record ไว้แล้วก็พูดถึงสิ่งที่เราเคยทำมาบ่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ Number 7 and I think this could be tricky is get a financial backup
มีอาจจะต้องมีเรื่องของการเงินการลงทุนก็มานะคะ whether you're looking for an opportunity to get your startup off the ground or you're looking forward to chasing your long-term dream like starting a writing career you need some financial backup อาจจะต้องมีเงินเก็บหรือแบบมีเงินสำรองนะคะ in fact without some financial investment it will be pretty difficult to grab any opportunity that will change your life or your professional life. Hence, you need to have financial backup that will help you scale through the difficulties of starting something new. So I think this is also another aspect นะคะสำหรับใครที่แบบสมมติว่าเราต้องการเริ่มโปรเจกต์ใหม่เราต้องการทำสตาร์ทอัพเราต้องการเริ่ม business อะไรใหม่ๆการที่เรามี financial backup ไว้นะคะมีเงินสำรองไว้ลงทุนไว้เริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ Number 8 is to connect, and I really like this, and I am aware that I have to do this too. Connect with experienced people in your field คือการเอาตัวเองไปเชื่อมนะคะ network นะคะหรือว่าไปพบปะ connect กับผู้คนที่มีประสบการณ์ความรู้ในวงการสาขาอาชีพของเรานะคะ If you aren't reaching out to or connecting with people in your field of expertise, you are simply missing out. รู้สึกผิดขึ้นมา Smart. For introverts out there, I feel you. Smart entrepreneurs and intrapreneurs know how to utilize the advantage of networking with experienced people in their fields. If you want to explore and soar to the pinnacle of your career with ease, you need to network, connect, and build great relationships with experienced people in your field because they will inspire and walk you through the process of becoming an expert or authority in your field. The best way to nurture strong relationships with other professionals in your industry is by showing up at local seminars or conferences, heading to LinkedIn, as there will certainly be like-minded people you can connect with. And if the above mention อันนี้น่าสนใจมากค่ะ mention คือพูดถึง above mention คือที่พูดถึงไปข้างต้น seems impossible you can always run to Google for assistance you'll surely find tons of bloggers who are passionate about your passion ก็คือจริงๆเราต้องได้ connect กับคนที่มีประสบการณ์มีความรู้ในสาขาหรือในวงการที่เรากำลังอยู่หรือเราอยากเติบโตนะคะจำไว้ค่ะนะ remember this.Yeah. Okay. This article is mainly for me, guys. I'm sharing it with you because I think it's good for me. Number 9 is position yourself in the right place. Interesting. Serious question. If we all keep saying that we want to be writers or that we want to build thriving businesses without positioning ourselves in the right place, how can we possibly achieve our dreams? Okay, the biggest mistakes most inspiring entrepreneurs and intrapreneurs make is that they only talk about their dreams without doing anything to achieve them. พูดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยนะเพื่อให้เราอยู่ในจุดที่เราพร้อมรับโอกาสนี่ It's indeed easy to dream of building a business empire that makes thousands, millions, or even billions of dollars, but dreaming and wishing without doing the needful will only get you jailed in the world of fantasy. ถ้าเกิดสมมติว่ามันง่ายที่จะคิดเนาะว่าแบบโอ้โหฉันมันง่ายที่จะฝันแต่ว่าไอการลงมือทำต่างหากที่จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะคะ There's only one way to avoid being imprisoned คือถูกกักขังนะคะ and detained in the world of fantasy and dreams and that is getting to action and making the necessary efforts to make your dreams come true. The simple truth is if you want to be a writer, start a blog or start writing your book. If you want to be founder and CEO, get your startup up and running.Yeah. And if you want to work in any industry or sector, don't miss out on important conferences and workshops. You should be courageous enough to go after your heart desires and dreams because you'll be able to get what you're courageous enough to chase. นะคะเราจะได้ในสิ่งที่ใจเรากล้าพอที่จะคว้ามา
พูดแล้วยังเขินเลยอะ พูดแล้วเขินเองเลยอะ one last thing final insight แล้วชอบประโยคนี้มากเลยค่ะเพราะว่านะก็รู้สึกแบบนี้เลยค่ะพอเราอ่านเสร็จ after I read this is how I felt overwhelmed overwhelmed แปลว่าอะไรคะ have you heard of this word before over คือมากเกินไปเนาะ overwhelmed is to feel like it's too much นะคะรู้สึกว่าแบบโหทำไมต้องทำอะไรเยอะเลยเพื่อให้ได้โอกาสอะไรบางอย่างมาเพื่อให้พร้อมเพื่อให้เป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน right so that's something that I felt all the time รู้สึกเหมือนกันเลยนะคะ and this the author seems to really know it คนเขียนบล็อกนี้เขาก็เหมือนจะรู้นะว่าเรากำลังอ่านจบแล้วรู้สึกอะไรนะคะ he said that it's okay to feel overwhelmed มันไม่มีปัญหามันปกติมันโอเคที่จะรู้สึกล้นรู้สึกแบบโอ้ทำไมต้องทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย it's okay to feel like a failure or a fraud when you think of how some entrepreneurs or intrapreneurs grab little opportunities and turn them into success stories เพราะเวลาเราเอาไปตัวเองไปเทียบกับคนอื่น when you see other people achieving goals and stuff like they get opportunities เห็นแบบเขาได้รับโอกาสอะไรบางอย่างแล้วไปทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเราก็รู้สึกแบบโอ้เราไม่เห็นได้บ้าง that's how I felt yeah but remember making the best use of opportunities only get easier when you're fully prepared to get them โอ้ชอบอันนี้มากเลยนะแต่จำไว้ว่าการที่เราใช้โอกาสบางอย่างได้อย่างดีที่สุดเนี่ยมันจะค่อยๆง่ายขึ้นถ้าเกิดสมมติเราเตรียมตัวเองให้พร้อมมากยิ่งขึ้นในการรับโอกาสนะคะ You might doubt whether your dreams will ever come true. It's normal because even the most successful businessman on earth or the most successful corporate workers struggle with the same feelings at some point in their lives คือถ้าเรารู้สึกว่ามันจะเป็นได้จริงเหรอมันไอ้ที่เราตั้งใจไว้ชีวิตที่เราอยากได้หรือแบบโอ้โหความฝันของเราเนี่ยมันจะเป็นจริงได้หรือเปล่านะคะ มีคนที่แบบโอ้ที่เราเห็นเขาสำเร็จทุกวันเนี้ยเขาก็มี point นี้เหมือนกันเขาก็จะมีจุดนี้เหมือนกันที่เขารู้สึกว่าไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นได้จริงไหมนะคะ All you have to do is to pull yourself together and start getting yourself ready because a lot of life-changing opportunities are coming your way. Come on, make them count because you have got all it takes. โอ้เหมือนเพลงเลยนะคะ Okay, it's okay to feel overwhelmed, but what you can always do is that you know that there's always going to be new opportunities coming. What you can do and what you can control is to prepare yourself to be ready to seize it นะคะเพื่อที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราก็เตรียมตัวเราไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่โอกาสที่ใช่มาเราจะได้พร้อมที่จะรับมันนะคะโอ้เหมือนร้องเพลงเลยวันนี้อ่ะ Okay, so this is something I would love to share. If you would like to read more about it, I'll put down the link of the article below. เอาเป็นบทความที่นะไปฟังมาวันนี้เราก็รู้สึกว่าน่าสนใจนะคะเราก็รู้สึกว่าปลุกพลังยักษ์ในตัวคุณ so hopefully it's something that is inspiring to you, a little bit motivating to you. Yeah. Now, if English is a skill that is important for you.to take on new opportunities และถ้าภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่ทำให้คุณนั้นเป็นทักษะที่ทำให้คุณนั้นพร้อมรับโอกาสต่างๆในอนาคตมากยิ่งขึ้นเป็นไงทีวี Direct อยู่เหมือนกัน และถ้าภาษาอังกฤษนั้นเป็นทักษะสำคัญที่ทำให้คุณพร้อมรับโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าไม่ up skill ตอนนี้จะไป up skill ตอนไหน skill ตอนไหนเพราะจุดนี้ค่ะทันบอกเลยว่าสีแมนเนอร์เนี่ยไม่ได้แพลนไว้ก่อนเลยจริงนะ Mid Year Sale มาแล้วค่ะสำหรับใครที่ตั้งใจอยากที่จะ up skill ภาษาเนาะให้พร้อมรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะมานะคะบ้านเมืองที่ โอกาสใหม่ๆการทำงานของเราที่เรารู้สึกว่าเราจะต้อง up skill ไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อพร้อมรับโอกาสใหม่ๆนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่คุ้มที่สุดนะคะที่จะลงเรียนเพราะว่าเรามีโปรลดครั้งใหญ่ที่สุดประจำปีจุดนี้คือไม่ได้ลดเยอะไปมากกว่านี้แล้วครั้งนี้คือแบบใหญ่แบบอลังการงานสร้างประจำปีนะคะไหลแบบ ขนาดนี้เลยเหรอนะเพราะว่าอันนี้นะคะเป็น mid year sale นะคะลดครั้งใหญ่ประจำปี2023ค่ะถ้าใครก็ตามนะคะที่สมัครคอร์สนะคะมาภายในวันนี้นะคะจนถึงตั้งแต่วันนี้จนถึง31พฤษภาคมเนี่ยนะคะมันจะมีวอลเชอร์ส่วนลดแบบ
สูงสุดถึง 3,000 บาทเลยแต่มีก็หลายคนก็ไลฟ์ได้ไปเยอะกว่านั้นแล้วด้วยนะเพราะว่าสมัครหลายคอร์สสำหรับใครนะคะที่สมัครคอร์สมาเนี่ยสมมติสมัครคอร์สแรกคอร์สที่2คอร์สที่3อ่ะมันจะลดไป 50% ลด 60%ไปจนถึงบางทีบางคอร์สก็คือเหมือนแบบซื้อ1แถม1ไปเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่ตั้งใจจะเรียนตั้งใจที่จะอัพสกิลอยู่แล้วนะคะถ้าสมัครคอร์สมูลค่า 1,000 บาทนะคะมันก็จะมีวอลเชอร์ส่งไปให้เลยสมมุติเราสมัครคอร์ส1เสร็จปุ๊บราคา 1,290 บาทปุ๊บมันก็จะมีวอลเชอร์ส่งไปให้500 บาทสำหรับคอร์สที่2ต่อเลยนะคะถ้าสมัครคอร์ส 2,000 บาทคอร์สต่อไปก็จะลด 1,000 บาทคือลดครึ่งนี้เลยนะคะถ้าสมัครคอร์สราคา 3,990 บาทคอร์สต่อไปก็จะลด 2,000 บาททันทีนะคะสมัครคอร์ส 6,000 บาทคอร์สต่อไปก็คือจะลด 3,000 บาททันทีก็คือแทบกับสมมติว่าตั้งใจแบบ up skill ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานสมมติเรียน English for Career Development อย่างเงี้ยนะคะก็คือคอร์สแบบ business writing business speaking นี่คือแทบจะได้ก็คือไม่ใช่แทบได้ฟรีไปเลยนะเหมือนซื้อ1แถม1เลยช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ตั้งใจที่จะเรียนอยู่แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตักตวงคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สมัครคอร์สแรกไปแล้วอย่าลืมนะคะสำหรับ voucher เนี้ยจะใช้ได้ถึงวันที่31พฤษภาคมนะคะสมมติว่าสมัครไปแล้วคอร์สหนึ่งสมมติพูดฝรั่งได้อย่างเสกสมัครไปแล้ว 3,990 บาทมันจะมีวอลเชอร์ส่ง 2,000 บาทไปก็ใช้ 2,000 บาทเนี้ยมาลดสมมติ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%มัน 2490 เนาะก็เท่ากับว่าจ่ายแค่490 บาทอีกนะคือแทบจะได้ฟรีกันไปเลยทีเดียวเชียวนะคะก็สำหรับใครที่สมัครคอร์สแรกไปแล้วอย่าลืมใช้วอลเชอร์สำหรับคอร์สถัดไปให้ทันภายในช่วง31พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะสำหรับคอร์สออนไลน์ของเราก็จะมีตั้งแต่การปูพื้นฐานเลยค่ะพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100% pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์แล้วก็ think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ดังไม่ต้องท่องจำนะสำหรับคอร์สเหล่านี้ก็จะเป็นคอร์สสำหรับคนที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษอยากสื่อสารให้มั่นใจเนาะแต่ว่าไม่ชอบการท่องจดไม่ชอบการท่องจำกฎต่างๆเน้นการสื่อสารในชีวิตจริงนะคะอันเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่ต้องใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันทั่วไปอยากให้สื่อสารได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าใครต้องการไปอีกระดับหนึ่งแล้วbeyond another level if you need to use English at work ถ้าใครที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฉันมั่นใจอย่างเดียวและมันคือต้องมีความเป๊ะขึ้นสุภาพขึ้น professional มากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมี English for Career Development อันนี้จะครอบคลุมทุกเรื่องเกี่ยวกับการใช้ภาษาให้โปรขึ้นสำหรับการทำงานนะคะ present like a pro อันนี้จะเน้นเรื่องของการ presentation โดยเฉพาะนะคะเป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่เรื่องของการสร้างความมั่นใจนะคะตั้งแต่ไปจนถึงการเขียนเนื้อหาสคริปต์ต่างๆอะไรยังไงให้เราแบบพูดแล้วมันเป็นขั้นเป็นตอนดูแล้วมันน่าสนใจนะคะพูดยังไงให้ดูโปรมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีทั้ง offline presentation และ online presentation คือมันโคตรแบบ0 ถึง 100ไปเลยทีเดียวค่อนข้างลงลึกมากๆนะคะ present like a pro business speak better business writing และ better business speaking นะคะอันนี้ก็จะเป็นเน้นเรื่องของการ up skill ทักษะการเขียนเพื่อการทำงานหรือการพูดเพื่อการทำงานโดยเฉพาะนะคะหรือสำหรับใครที่ได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่อยากใช้ภาษาอังกฤษเพื่อสอนออนไลน์นะคะทำเป็น side project side hustle ต่างๆนะคะเราก็จะมี community แล้วก็คอร์สออนไลน์นะคะสำหรับคนที่อยากสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ Teach English it's cool ด้วยเหมือนกันนะคะโอเคสำหรับทุกคอร์สของฝรั่งอังมอนะคะสามารถที่จะทดลองเรียนฟรีได้ทั้งหมดเลยนะคะสามารถไปได้ที่ www.farangangmor.com นะคะหรือว่ากดเข้าไปตรงนี้เลยก็ได้ learn.farangangmor.com นะคะไปที่ learn.farangangmor.com นะคะเรากดเข้าไปในแต่ละคอร์สที่เราสนใจนะคะมันจะมีปุ่มให้เรากดทดลองเรียนฟรีแต่ละคอร์สเนี่ยมันจะมีประมาณสัก3-4 วิดีโอแล้วแต่คอร์สบางคอร์สก็ได้ถึง 4-5 บทเรียนเลยนะคะคือบางคอร์สเนี่ยก็ดูฟรีไปแล้วประมาณ3 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงเลยทีเดียวเชียวเพราะฉะนั้นไปเรียนฟรีให้สะใจก่อนนะคะว่าแบบเราน่าจะชอบอันไหนนะคะเราน่าจะเหมาะกับคอร์สไหนอันไหนจะช่วยแก้ปัญหาให้เราได้เรียนไปก่อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจเราจะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเราได้เรียนคอร์สที่ตรงใจตรงเป้าหมายกับเราจริงๆนะคะสามารถไปได้ที่ learn.farangangmor.com เลยนะคะและสำหรับใครที่แล้วก็ทุกคอร์สของฝรั่งอังมอเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของแบบเราจะไม่ได้จำกัดเวลานะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็คือดูยาวๆไปได้เลยแล้วไม่ได้มีจำกัด6 เดือน1 ปีอะไรนะคะเพราะว่าหลายๆคนบางทีเรายังไม่ได้ใช้นะอยากให้ทุกคนมี access แบบสมมติผ่านไป6 เดือนผ่านไป8 เดือน
พรุ่งนี้ต้องพรีเซนต์พอดีอะไรเงี้ยเราจะได้กลับมาทบทวนได้เพราะบางทีเราเรียนไป1คอร์สเนี่ยมันไม่ได้ใช้หมดในทันทีทันใดเนาะเราเรียนไป5ชั่วโมง6ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ใช้ครบทั้งหมดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนเหมือนมีเก็บไว้ทบทวนซ้ำเท่าไหร่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคอร์สของฝรั่งงามอจะไม่ได้มีจำกัดเวลานะคะสามารถเรียนได้ตลอดเลยนะคะคุ้มเนาะคุ้มมากนะสำหรับจุดนี้นะคะ โอเคนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเน้นฝึกพูดนะคะหลายๆคนทักเข้ามาถามเยอะมากว่ามีโปรแกรมที่แบบช่วยฝึกพูดไหมคืออยากพูดได้คล่องมากยิ่งขึ้นแต่ไม่รู้จะฝึกกับใครติดปัญหาแบบนี้คือไม่รู้จะฝึกกับใครนะคะเรามีโปรแกรมที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้โดยเฉพาะจริงๆเนี่ยทำฝรั่งหมอประมาณ4 ปีพอเข้าปีที่4ปุ๊บเริ่มรู้สึกว่าไม่คันไม้คันมือแล้วรู้สึกว่ามันจะต้องมีโปรแกรมอะไรบางอย่างที่ช่วยให้หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะเหมือนฝึกพูดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นบางทีเราไม่ได้ต้องการแบบเรามีข้อมูลความรู้ก็ดีเนาะได้ข้อมูลความรู้มาแล้วแต่ว่าไม่รู้จะฝึกกับใครก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันคล่องได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย speaking session เนี่ยออกมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้นะคะเราจะมีทีมของ facilitator ที่เขาจะมาเหมือนกับ customize ให้โดยพิเศษเลยก็คือสมมุติว่าเราเป็นคนที่อยากพูดภาษาอังกฤษได้คล่องเราอยากสื่อสารได้คล่องปุ๊บใช่ไหมเราก็จะเหมือนกับมานั่งกลางกันเลยว่าตอนนี้เราติดปัญหาอะไรอยู่แล้วเป้าหมายที่เราจะไปคืออะไรเนาะ A คือจุดที่เราอยู่ตรงนี้เราติดปัญหาอะไรอยู่ B คือตอนเนี้ยไอ้ที่เราจะไปอีก6 เดือน3 เดือนหลังจากเนี้ยเราต้องการพูดบนเวทีได้เราต้องการไปเรียนต่อเราต้องการสมัครงานใหม่อย่างเงี้ยเราก็จะเอามานั่งกลางกันหมดเลยแล้วเราต้องทำกิจกรรมอะไรเราต้องฝึกยังไงเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นเพราะฉะนั้นมันจะ customize personalize ให้เหมาะกับแต่ละคนโดยเฉพาะอันนี้จะเป็นความพิเศษของ speaking session นะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยคือสมัครมาปุ๊บนะคะแต่มันจะเป็นการเรียนควบคู่กับคอร์สออนไลน์เนาะสมมุติเราเรียนคอร์สconversation เราอยากสนทนาโต้ตอบได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแล้วเราติดปัญหาเรื่องนึกคำไม่ออกอย่างเงี้ย facilitator เขาก็จะมานั่งกลางให้เลยว่าโอเคแล้วเราต้องฝึกยังไงเพื่อให้เราเนี่ยดึงไอสิ่งที่มีอยู่ในหัวออกมาใช้ได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้รับจำนวนจำกัดเนาะเพราะว่า facilitator ตอนนี้เราก็จะมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ด้านใต้นะคะไม่ว่าจะดูอยู่บนFacebook นะคะทุกอย่างที่นะเพิ่งพูดไปดูอยู่บน Facebook สามารถไปที่ลิงก์ในคอมเมนต์นะคะหรือทักแชทมาก็ได้นะคะถ้าใครดูอยู่บน TikTok นะคะสามารถไปที่ลิงก์ในไบโอถ้าใครดูอยู่บน YouTube สามารถไปที่ description ได้เลยนะคะโอเคคุณบอนนี่บอกว่า good accent thank you คุณฟาฟี่บอกว่าฟาฟี่ใช่ไหมฟาฟายนะคะพี่คณะเก่งมากเลยค่ะมีกำลังใจในการไปต่อในชีวิตโอเคlet me answer some of the questions Hello คุณพี่อีเหรอคะสวัสดีค่ะโอเค let me Yay, it's a great community. Yay, Sarah, thank you for joining us. คุณพีทสวัสดีค่ะ Oh, it's been so long. I remember you. It's been really long. Welcome back. You're always welcome here. Okay. Hey, พี่ฝ้ายนะคะ Great. No time. Yes. No time limit. Yeah. I want you to be able to come back and revise many times. จริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเรียนอะไรแล้วจำได้ไปนานๆมันคือเขาเรียกว่า space repetition จริงๆเราเพิ่งพูดกันไปไลฟ์ที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถไปดูในไลฟ์ที่แล้วนะคะมันคือการที่สมมติเราเรียนรู้อะไรไปแล้วเว้นสักนิดนึงแล้วก็กลับมาเรียนรู้ใหม่เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ลงเรียนคอร์สอะไรไปนะคะหรือว่ายังไม่ได้ลงเรียนคอร์สอาจจะดูผ่าน YouTube แบบฟรีก่อนก็ได้เนี่ยนะคะคือไม่ต้องอัดทีเดียวสมมติว่าวันนี้วันอาทิตย์เราว่างแล้วเราก็อยากอัดแบบดูมันทั้งวันเรียนมันทั้งวันเลยนะคะไม่ค่อยแนะนำอยากให้วันละนิดวันละหน่อยค่อยๆแบ่งนะคะเช่นทุกวันเสาร์อาทิตย์พุธสมมตินะหรือศุกร์เสาร์อาทิตย์วันละ15 นาทีจะเข้ามานั่งฟังภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเนาะหรือเดี๋ยววันเสาร์เราจะแบบลองฝึกพูดนะคะเดี๋ยววันอาทิตย์เราจะลองแต่เว้นไว้ทีละนิดทีละหน่อยแล้วแบ่งความให้มันถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะคือไม่จำเป็นจะต้องอัดว่าวันนี้มีเวลาว่าง8 ชั่วโมงก็ดูยาวทีเดียวเลยอะไรเงี้ยนะคะค่อยๆซอยทีละนิดทีละหน่อยนะคะแล้วก็เน้นความสม่ำเสมอมากกว่า intensity
focused on prioritize consistency over intensity นะคะให้เราเกิดความสม่ำเสมอเกิดจำนวนครั้งเยอะมากกว่าแบบคือระยะเวลาไม่สำคัญเท่าจำนวนจากครั้งนะคะสมมติว่า4ชั่วโมงเท่ากันการนั่งเรียน4ชั่วโมงเท่ากันแต่แบ่งวันละ 15-20 นาทีทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนี่ยจำนวนเท่ากันเลยเนี่ยไอแบบที่แบ่งทีละนิดเนี่ยมันจะช่วยให้เราจำได้เยอะกว่านะคะแล้วก็จำได้นานกว่าด้วยนะคะเข้าใจมากกว่าด้วยเพราะว่าสมองมันไม่รู้สึกล้าจนเกินไปจากinformation overload นะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปใน process ของการเรียนรู้ของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังค่อยๆ up skill เพื่อรับโอกาสดีๆใหม่ๆในชีวิตนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ we're always here to support you นะคะช่องนี้ก็หวังว่าจะเป็นpage เป็นแพลตฟอร์มเป็น community ที่จะช่วยให้ทุกคนให้กำลังใจไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เติมความรู้สาระมีบ้างไม่มีบ้าง ให้กับทุกคนแล้วก็คณะไปเจออะไรดีๆมาอย่างวันนี้เราไปอ่าน article มาก็จะเอามาแชร์กับทุกคนเรื่อยๆนะคะ Alright if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friend to practice listening and interacting in English together to get over a fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line Today, Line Official สำหรับใครที่อยากสอบถามอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการวางแผนการเรียนหรือติดปัญหาเรื่องนี้เกี่ยวกับภาษาไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะหรือว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีอยากเก่งภาษาแต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีแอดมินเราน่ารักที่สุดใน3โลกค่ะสามารถทักไลน์หรือถ้าใครดูอยู่บน Facebook ก็สามารถไปที่ Facebookแชทก็ได้นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ฝรั่งอ่านหมอมาก็ได้เหมือนกันนะคะ yeah I think that's pretty much it if you อะไร thank you so much for you งง if you มาจากไหนอ่ะนะคะสำหรับใครที่มาดูไลฟ์วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ thank you so much for tuning in I hope you gain something useful out of this live หวังว่าวันนี้จะมีอะไรได้ประโยชน์พอติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะคะ alright and that's it for English Chit Chat today have a good night bye สวัสดีค่ะ